ตอนที่ฉันตายแล้ว อย่ากอดฉันเพราะฉันไม่รู้สึก อย่าเอาสิ่งที่ฉันอยากได้มาให้ เพราะฉันไม่ได้ใช้มันแล้ว อย่าตอบคำถามที่ฉันอยากรู้ เพราะฉันไม่ได้ยิน อย่าพูดคำว่าขอโทษ เพราะฉันตื่นมาให้อภัยไม่ได้ แค่ไว้อะไร1 นาทีก็มากเกินพอ